สวัสดีค่ะทุกคนเป็นยังไงกันบ้างวันนี้เนี่ยวอร์มก็จะมาแชร์7เคล็ดลับนะคะในการเรียนภาษาอังกฤษของวอร์มนะคะจากนอกเวลาที่เราเรียนกันอยู่ในโรงเรียนนั่นเองนะคะถ้าใครไม่เคยติดตามวอร์มนะคะตอนนี้เนี่ยวอร์มเรียนอยู่ที่ประเทศอังกฤษนะคะก็เรียนปรเอกอยู่ตอนนี้ก็ขึ้นลงนะคะคือทักษะภาษาอังกฤษของวอร์มตอนนี้เนี่ยก็ไม่ได้เป๊ะเวอร์แบบเหมือนคน native อะไรอย่างนี้นะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยการใช้ภาษาอังกฤษของวอร์มคิดว่าคล่องแคล่วมากกว่าเมื่อก่อนที่ผ่านมานะคะวอร์มก็เลยคิดว่ามันถึงเวลาแล้วแหละที่จะมาแชร์เคล็ดลับให้กับเพื่อนๆเนาะเคล็ดลับแรกนะคะที่วอร์มเนี่ยใช้ทุกวันเลยนะใช้เกือบทุกวันจริงๆก็คือดูซีรีส์ภาษาอังกฤษนั่นเองนะคะการดูซีรีส์ภาษาอังกฤษนะคะเราก็จะได้ทักษะ2อย่างก็คือการฟังกับการพูดนะคะเพราะว่าเราก็ดูตัวละครที่เขาแบบพูดภาษาอังกฤษออกมาแบบเขาพูดกันในสไตล์แบบไหนแล้วก็เราก็จะได้ฟังด้วยว่าคำนี้มันออกเสียงออกมาจริงๆเนี่ยเป็นยังไงคือการเรียนภาษาอังกฤษในโรงเรียนนะคะส่วนใหญ่เนี่ยสไตล์ของภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะเป็นสไตล์ academia ซะส่วนใหญ่นะคะไม่ใช่แบบว่าใน practical หรือว่าเป็น verbal อะไรอย่างนี้นะคะในชีวิตประจำวันที่เขาพูดกันอะไรเงี้ยมันก็เหมือนภาษาไทยแหละภาษาไทยก็มีแบบพูดแบบทางการเหมือนที่อยู่ในหนังสือหรือว่าที่เรามาใช้ในชีวิตประจำวันมันก็แตกต่างกันใช่ไหมล่ะภาษาอังกฤษก็เหมือนกันนั่นเองนะคะคือการดูซีรีส์เนี่ยมันก็จะได้รู้ว่าเขามีแสดงอะไรในชีวิตจริงๆหรือว่าแบบที่เขาพูดกันในจริงๆเนี่ยเขาพูดกันในไดอะล็อกยังไงนั่นเองนะคะมันก็จะไม่เหมือนกับที่เราเรียนในห้องเรียนเนาะคือถ้าใครเพิ่งเริ่มเรียนภาษาอังกฤษใหม่ๆนะคะวอร์มแนะนำว่าให้ดูซีรีส์ภาษาอังกฤษกับซับไตเติลนะคะคือซับไตเติลเนี่ยแนะนำว่าให้เป็นซับไตเติลภาษาอังกฤษเพราะว่าพอเวลาเขาออกเสียงคำอะไรออกมาเนี่ยแล้วแบบเราฟังไม่ทันอะไรเงี้ยก็สามารถอ่านซับไตเติลได้นะคะก็จะได้แบบว่า reading skill เข้าไปด้วยนะคะแบบ3 in 1เลยนะแบบฟังพูดอ่านความเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยก็ได้ผ่านหูผ่านตาซีรีส์ภาษาอังกฤษมาบ้างแล้วแหละก็ไม่ว่าจะเป็นอเมริกันสไตล์หรือว่า British สไตล์นะคะซีรีส์แบบ British นะคะก็จะมีแบบพวกGame of Thrones อะไรอย่างนี้นะคะที่แบบสำเนียงฟังยากหน่อยหรือว่าจะเป็นแบบ American Style แบบว่า Pretty Little Liars เคล็ดลับอันที่2นะคะวอร์มคิดว่าเพื่อนๆใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วแหละก็คือฟังเพลงภาษาอังกฤษการฟังเพลงภาษาอังกฤษนะคะจะเน้นช่วยในเรื่องคำศัพท์นั่นเองนะคะเพราะว่าคำศัพท์ในเพลงซะส่วนใหญ่เนี่ยแบบเราสามารถจำเข้าไปในหัวสมองได้เนาะเวลาเรียนคำศัพท์ในเพลงเนี่ยวอร์มแนะนำว่าให้ปริ้นแบบลิลิกส์ออกมาแล้วก็ดูว่าแบบแต่ละคำเนี่ยมันแปลว่าอะไรร้องคือวอร์มเนี่ยเป็นคนชอบร้องเพลงใช่ไหมวอร์มก็ชอบฟังแบบเพลงสากลเยอะมากไม่ว่าจะเป็น Britney Spears Beyonce Mariah Carey แบบคือในยุคของวอร์มนะฟังเยอะมากเลยนะคะก็วอร์มเนี่ยได้เรียนรู้คำศัพท์จากลิลิกที่เขาแบบร้องออกมาอะไรเงี้ยเคล็ดลับอันที่3นะคะก็คือการอ่านหนังสือภาษาอังกฤษนั่นเองนะคะไม่ว่าจะเป็นแบบนิยายก็ได้หรือว่าแมกกาซีนก็ได้นะคะคือไม่จำเป็นที่จะต้องใช้หนังสือที่แบบมาจากห้องเรียนอะไรเงี้ยคือถ้าเป็นหนังสือสไตล์ออกแนวแบบแมกกาซีนหรือว่าเป็นนิยายนะคะก็จะเป็นภาษาอังกฤษที่แบบค่อนข้างอ่านง่ายมากกว่านั่นเองนะคะหนังสือที่วอร์มชอบอ่านส่วนใหญ่นะคะในช่วงนี้นะคะก็จะเป็นแบบพวก personal development นะคะหรือว่าอ่านการ์ตูนนะคะหรือว่ามังงะเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะอันนั้นก็เวิร์กเหมือนกันนะคะคือวอร์มเนี่ยชอบทำตอนเด็กๆนะเคล็ดลับที่4นะคะก็คือหาคนคุยภาษาอังกฤษด้วยนะคะคือวอร์มโชคดีตรงที่ว่าวอร์มเนี่ยมาเรียนประเทศอังกฤษนะคะวอร์มก็เลยได้ใช้ภาษาอังกฤษคุยทุกวันเลยนะคะกับคน British อะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆที่อยู่ที่เมืองไทยเนี่ยก็สามารถหาแบบเพื่อนคุยได้อะไรเงี้ยหรือว่าคนที่แบบอยากจะฝึกภาษาอังกฤษจริงๆแบบเพื่อนในกลุ่มหรือว่าจะเป็นแบบครูฝรั่งก็ยังได้เลยนะครูฝรั่งในโรงเรียนเนี่ยบางครั้งเนี่ยตอนเด็กๆวอร์มยังคุยกับครูฝรั่งเลยนะคะเพื่อที่จะฝึกภาษาอังกฤษของวอร์มเนาะวอร์มแนะนำว่าให้หาบัดดี้เลยแหละบัดดี้ที่แบบยอมที่จะคุยภาษาอังกฤษกับเราอย่างเดียวเลยนะคะมันเหมือนแบบบังคับตัวเองไปด้วยในตัวเนาะเคล็ดลับอันที่5นะคะก็คือพูดออกไปเลยนะคะห้ามกลัวนะคะคือมีหลายๆคนเนี่ยกลัวที่จะแบบพูดภาษาอังกฤษออกมาเพราะว่าคิดว่าพูดผิดพูดถูกอะไรเงี้ยคือถ้าพูดผิดแล้วแบบจะโดนว่าหรือว่าถ้าพูดถูกแล้วแบบมันดีเกินไปก็หาว่ากระแดะอะไรอย่างนี้นะคะคือไม่ต้องแบบไปแคร์คำพูดของคนอื่นคือถ้าเราอยากจะฝึกภาษาอังกฤษจริงๆเนี่ยมันก็ต้องใช้จริงๆนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องแคร์กับคนอื่นที่แบบว่าเราแบบเราพูดภาษาอังกฤษแล้วแบบมันไม่ดีอะไรเงี้ยค
คือเมื่อหลายปีก่อนนะคะตอนที่วอร์มทำบล็อกเป็นภาษาอังกฤษนะคะก็โดนว่าเหมือนกันว่าแบบแอคเซนต์ไม่ผ่านหรือว่าแบบพูดอะไรมาก็ไม่รู้เรื่องอะไรอย่างนี้นะคะคนที่เป็น native speaker เนี่ยบางครั้งยังพูดผิดเลยนะคะก็ไม่มีใครแบบเป๊ะเวอร์วังอะไรอย่างนี้พูดถูกได้ตลอดเวลาเนาะเคล็ดลับอันที่6นะคะก็คือพิมพ์หรือว่า text เพื่อนๆเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษนั่นเองนะคะเคล็ดลับอันนี้นะคะวอร์มใช้ประจำเลยนะคะเพราะว่าพอตอนพิมพ์ภาษาไทยเนี่ยมันใช้เวลานานใช่ไหมคะคือพิมพ์ภาษาอังกฤษเนี่ยมันใช้เวลาเร็วกว่าวอร์มก็เลยแบบพิมพ์ภาษาอังกฤษกับเพื่อนๆไปเลยนะคะคือการพิมพ์ภาษาอังกฤษในที่นี้ไม่ใช่ภาษาคาราโอเกะนะแต่คือเป็นภาษาอังกฤษจริงๆนะคะคือการพิมพ์เมสเสจหรือว่า text หาเพื่อนเนี่ยเราก็จะได้แบบกลับมานึกคิดด้วยว่าแบบเราใช้แกมมาถูกหรือเปล่ามันก็เหมือนเป็นการฝึกแกมมาไปในตัวนะคะเคล็ดลับสุดท้ายนะคะเคล็ดลับที่7นะคะก็คือการหา accent ที่แบบว่าเราสามารถพูดได้โดยที่ไม่ต้องแบบดัดมากจนเกินไปอะไรเงี้ยคือภาษาอังกฤษนะคะจริงๆแล้วเนี่ยมันมีหลายสำเนียงมีหลาย accent มากไม่ว่าจะเป็นอเมริกันบริติชหรือว่าออสเตรเลียนอะไรเงี้ยนะคะแต่ละ accent เนี่ยก็มีเสน่ห์ที่แตกต่างกันนั่นเองนะคะคือถ้าเราหา accent ที่แบบเราไม่สามารถทำได้จริงๆเนี่ยมันก็พอตอนพูดภาษาอังกฤษออกมาเนี่ยมันอาจจะฟังดูไม่เป็นธรรมชาติอะไรอย่างนี้นะคะก็วอมแนะนำว่าให้หา accent ที่แบบเราสามารถทำได้หรือว่าเหมาะกับตัวเราอะไรเงี้ยแล้วก็ลองฝึกจาก accent อันนั้นนะคะเคล็ดลับอันนี้นะคะก็จะเหมาะกับคนที่แบบเริ่มพูดภาษาอังกฤษคล่องแล้วหรือว่ากล้าที่จะพูดภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยแล้วก็อยากจะลองเล่นกับสำเนียงดูก็ลองไปใช้ดูได้นะคะเอาละค่ะนั่นก็คือเคล็ดลับทั้งหมดนะคะที่วอร์มใช้มาตั้งแต่เด็กเลยนะยันจนถึงตอนนี้นะคะปัจจุบันอายุ24ก็ยังใช้อยู่นะคะถ้าใครอยากฝึกภาษาอังกฤษไปกับวอร์มนะคะคือวอร์มเนี่ยทำบล็อกชีวิตประจำวันเป็นภาษาอังกฤษนะคะก็เดี๋ยววอร์มจะลิงก์เพลย์ลิสต์ไว้ตรงสกรีนหรือว่าตรงใน description box ข้างล่างนะคะถ้าใครอยากฝึกไปกับวอร์มเนี่ยไปคลิกดูกันได้เลยนะคะถ้าใครชอบวิดีโอนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้ให้วอร์มด้วยนะแล้วก็ถ้าใครอยากดูวิดีโอจากวอร์มอีกเนี่ยอย่าลืมกด subscribe ได้ด้านล่างเลยนะคะ subscribe ปุ่ม subscribe อยู่ตรงไหนสักที่หนึ่งอะเนาะก็เอาล่ะไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ